ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกคนขออภัยด้วยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลมา มาอีกครั้งหนึ่งมันใกล้ละนะครับขอโทษทีเน็ตมันดับไปนะครับมีก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าหลังจากที่อ่าบ้านผมมันแบบมีเหตุการณ์แบบไปอันเนี้ยไปรับวงจรนะครับมันก็เลยแบบมีปัญหาเนาะตอนนี้เลยแบบไม่ค่อยลงไม่ค่อยโอ้โหเดี๋ยวเล่นโอ้โหเอาใหม่ได้เหรอฮู้จริงดิ โอเคเอาใหม่ก็ดีนะครับแต่ว่าไม่รู้สิผมคงแบบภาคไอ้นี่เหมือนแบบเรียกว่านะคงจะภาคแบบอิโมชันอลเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะไม่รู้เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะต้องเสียดายเนี่ยเสียดายมากไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าพวกกล่องกึ่งอะไรก็อันนี้ป่ะหรือยังไงคือเราต้องเริ่มตั้งแต่ต้นเลยป่ะหรือว่าไปเริ่มตอนท้ายเลยผมไม่รู้นะเริ่มใหม่ ที่นี่คือที่ไหน Auntie's workshop. It was supposedly closed after she stepped down from her position in the tribe. But it appears that we've all been. Why are there people up ahead? All right, if you're up to shady business, you have to hire shady people to help you. Let's go, don't hesitate. This one's got your name on. Out of the way or Let's light it up. ผมรู้แล้วว่าซีโรเนนเหมือนตัวละครในเกมที่ผมเคยเล่น มีความคล้ายคลึงนะครับถ้าไม่รู้มีใครเคยเล่นวอลเฟรมไหมแต่ว่ามันจะมีตัวละครหนึ่งในวอลเฟรมนะครับที่จะมีความสามารถแบบคล้ายๆกันกับซีโรเนนนะแต่ว่าไม่ได้เหมือนเป๊ะ100%นะแต่มันจะเชิงแบบถ้าตัวของซีโรเนนใช้เป็นเกี่ยวกับพวกแบบเพลงในการซับอะไอตัวละครนั้นก็ใช้ซับเหมือนกันนะครับเป็นใช้แบบเพลงกันเนาะแต่แบบแน่นอนว่าวอลเฟรมมันจะมีความเป็นแบบRPG จ๋ากว่าเกนชินเนาะสกิลอะไรมันจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเกมน่ะมันเลยแบบสกิลมันก็จะมีความแบบเดือดกว่าในเกนชินแน่นอนอยู่แล้วแต่หลายๆอย่างก็คือค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับมีก็คือบัฟแบบฮิลเลือดได้มั้งตอนนั้นฮิลเลือดได้ปะผมจำไม่ได้ละน่าจะฮิลไม่ได้แต่ว่าบัฟดาเมจแน่นอนมีบัฟแน่นอนแล้วก็เป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับเสียงเพลงนะนี่ถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีนะ คือแบบผมก็กำลังอินตามบทแล้วเอาจริง What's this? Crumble. กำลังอินตามบทไปแล้วอ่ะเน็ตมันตัดไปหมดอันนี้เลยความซึ้งที่สร้างมาหายหมด หมดการความซึ้งที่สร้างมาเอาไปไหนอ่ะลืมขออภัยจริงๆครับมันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะผมทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากว่าแบบต้องมาจัดการระบบไฟให้มันเข้าที่เข้าทางถึงจะอันนี้กลับมาโอเคนะครับดีไม่น่ามีอะไรตกค้าง ก็ดีนะครับเผื่อแบบมีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ทำหรือว่าแบบกล่องกึ่งอะไรไม่ได้เก็บแต่คิดว่าน่าจะเก็บหมดแล้วดูได้เลยนะ All right, let's finish this fast. Let's light it up. Go in. Eat this.
Booba, get them! Attack! Order guide you. That was quick. Let the mountain's veins boil! Yes, you are. Yes, you are. The door's closed here too. ต้องปิดแล้วเราไปทางไหนกันดี The transport system seems to still be functioning. Let's go look for the อ่า controls and get this ตัว cart ควบคุ running มแล้วทั้ง again. อันนี้ Maybe it can take us เ further inside. มื่อกี้เราจะพาไปต่อไปได้ก็เนี่ยรออยู่เนี่ย All right, let's keep เรา going. ที่ไปกันเถอะ นี่ลงมาปึ๊บ โอเคแล้วก็ต้องรอยังไปเข้าไปเลยง่ายๆเรียบร้อย Bring it. Time to play the game ดูคัสซีนใหม่ทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าเน็ตที่บ้านยังไม่คงที่เนาะ You มั got นยัง here มี quick. ข้อผิดพลาดอยู่นะครับ Impressive. ขออภัยจริงๆจะบอกว่าแบบพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกก็มันอาจจะเป็นไปได้ยากเนาะอันนี้ผมขออภัยจริงๆเป็นข้อผิดพลาดของเรื่องที่บ้านนี่แหละนะฮะ โอเคต่อ ไม่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฉันถือฝีมือของเธอเลยฝีเท้าเธอเลย Nechka's up there! เอชก้าอยู่ตรงนั้นคุณคิดอะไรกันแน่เนี่ย I never lied ไม่ to ได้โก you หกเธอหรอก all นะ this time. ไม่ได้ต้องจับ I've only been ฉัน trying แค่ to พยายาม save my ช่วย daughter, เอชก้าลูกสาวฉันเท่านั้นแหละ even though she's not my เพราะว่า daughter ตอนนี้ yet. เขาจะไม่ใช่ลูกของฉัน แต่ไม่ต้องการ Once จบลง everything is เขาจะ over, กลายเป็นเอช she ก้า will อย่างแท้ really จริง become my Nechka. What is she saying? ไม่ Is ใช่เอ she ชก้า not Nechka? นี่หมายความว่าไงอะใส่ความทรงจ So you ำ figured คิด it ออกแล้ว out. สินะ I want to ใช่ use memories to ฉันจะใช้ awaken ความ my ทรงจ Nechka. ำปลุกเอชก้าขึ้นมาใหม่ She has stayed in the นี่ Night คนนี้ Kingdom for far ติด too แอร์ long. จากราตรีนานเกิน She's ไปแล้ว afraid of the dark and เขากลัว cold. ความมืดแล้วกลัวความหนาว I'm the one who made her stay there alone. ฉันเป็นคนปลุก So ปล่อยให้ I เนช must ก้า bring อยู่ her ใน back. อยู่แค่นั้นคนเดียวเพราะนั้นฉันต้องพาเขากลับมาให้ได้ Don't worry, Nechka. ไม่ต้องห่วงนะ Mom เนชก้า hasn't forgotten ไม่ได้ anything. ลืม She has แม่จำ always ชื่อหนู remembered ได้เส your มอ name. จากราตรีหรือว่าเนชก้าตายแล้ว I'm afraid so. มันจะเป็นแบบนั้นแหละงั้นตอนนี้เราอยู่ตรงนั้นไม่คือใครอะ She's a child from my tribe. เขา Her เป็น parents เด็ were ก killed ใน in เผ่า the ของฉัน same เหมือน abyss กัน attack. But พ่อแม่ wouldn't ของ you เขา know ตาย it? ไปเมื่อตอน Her ที่ birthday อา is บิ the ส same โจม as ตี that of my ก่อนหน้า Nechka. นี้แต่ว่านี่เป็นความบังเอิญก็เหมือนกันนะมันเกิดของเขากับนิชก้าตัวน้อยของฉันนี่วันเดียวกันเลย I raised her and ฉัน took นับเลี้ย care ง of เขา her for many ดูแล years. เขาตั้งนาน I thought that ตอนนี้ taking her ฉันก็ in นึกว่า would จะทำให้ help me ฉัน feel มีชีวิต better. ดีขึ้นได้บ้าง I was so happy ตอ the นที่ first เด็ก time คน she นี้ was willing ยอ to มเรีย call ก me ฉันว่าแม่ mom. ครั้งแรก But ตอน then แรกฉันดีใจมากนะ I suddenly But felt you- very, ฉัน very รู้สึก scared. กลัวขึ้นมา Is she really my ไม่ใช่ลูก child? ของฉันหรอก My child's name ลู is กสาวของฉัน Nechka. ชื่อ It เน could ชก้า only be Nechka. ลูกของเขาคือเนชก้าเท่านั้น How could I be ฉันจะ happy? มีความสุขได้ยังไง My little Nechka is still เนชก้า waiting ตัว for นั้นของ me, ฉัน waiting for me to get her รอฉันอยู่ home. รอให้ฉันรับเขากลับมา As I said, I only want to bring Nechka back, ฉันเคยบอก even if it costs me everything. ขอแค่ทำให้เนชก้ากลับมาได้ ฉันยังทำทุกอย่างแบบไม่ลังเล And now, ตอน the นี้ time has come for me ได้ to เวลา pay. ชดใช้ทุกสิ่งแล้วล่ะ As for my useless ส่วนนามบุระ ancient ที่ไร้ประโยช name, น์ของฉันเนี่ยนะ it's finally time ต้อง to ถึ put ง it เวลา to ได้ good ใช้ประโยชน์ use. จากมันแล้วล่ะ
If you're not willing to help แต่ me, เมื่อเธอไม่ยอมช่วย then ฉั you น can become the fuel ก็ for ไปเป็นเชื้อ Nature's เพลิงให้ ancient นามโบราณ name. ของนิชค่าเถอะ Shilonen, you have yet to make a move. เธอ I ยังไม่ take ลง it มื you're อทำอะไร examining เล the ย inscriptions around แต่ you. ว่าการดูภาพสลักที่รอบๆนี้สินะ It's no use. ไม่ประโยชน์ I've หรอ already ก set up the blaze gem ติดตามตา inscriptions, ผนึก and เพลิ the งไว้หมดแล้ว engraving diagram has already แล้ว begun ภา to พสลั run. กก็เริ่มทำงานตั้งนานแล้วด้วย It's all thanks to your ต้องขอบคุณ ideas. เธอมากเลยนะ Now, ที่ the ช่วย central แนะนำ inscription ทาง will finally ประ become กาศผนึก Nature's ส่วนกลาง ancient name. จะกลายเป็นนามโบราณของนิชค่าอย่างแท้จริง After Nechka returns, วันนิช I'll ค่าก make ลับมา sure เมื่อ to ไหร่ invite you to her ก็ birthday จะเชิญเธ party. อไปที่งานวันเกิดของเขานะปล่อยเด็กนั่นลงมาอย่างนี้นะให้มอนมาหลบฉันเดี๋ยวเขา You're not gonna go บุ up ก there, เข้า are ไป you? เหรอ เราจะปล่อยให้เขาทำร้ายเด็กไร้เดียงสาไม่ได้ There's a flaw in ภาพ this สลักนี้ engraving มีข้อบกพร่อง diagram. The จุด weak อ่อนนี้ point กำลั is งเริ่ม almost ทำงาน about แล้ว to activate. รอฟัง So สั on ญ my ญาณจาก mark. ฉันแล้วเริ่มเลยนะ Don't worry, Nechka. นิชค่า Don't worry. ต้องกลัวนะไม่ต้อง Mom กลั is ว here. แม่อยู่นี่แล้ว 3. สาม Mom will always แม่ be จะอยู่ with กับหนู you. เสมอ I'll never จะไม่มีวัน forget ลืม you. หนู 2. สอง Wake up, นิช Nechka. ค่ารีบตื่นมาสิ Now. Please. Wake ก็ร้อ up. งว่า 1. หนึ่งกลับมาคัสซีนเหมือนเดิมครับทุกคน It's alright. It's alright. You'll see Mommy soon. Nechka. Keep back! Those are distorted thoughts. And the mists are the thoughts' twisted cries. If you become tainted by them, they will control you, and you'll never be free again. Where are you? I don't want medicine. It hurts. It hurts. Why am I alone? Nechka, why? No more medicine. Will you stay with me forever? Please never leave me again. Telasoli, you're the one who twisted Nechka's name into a shackling prison. It's time for you to hear her true voice. Stone engraved and echoing peaks. Converge, disperse. In ashes be reborn. For flames born anew, and the blazing dawn. Mommy will be with you. Nechka. Always. And forever. Mommy, I've always been with you. And now you're finally listening to me. The old births the new, as flowers shield the roots, so life ever cycles until we return to the loam. We've known each other a while, but we've never met. You're Nechka? Yes, but I still don't know your name. My name's Napeka. It really suits you. Napeka, I bless you from the past and wish that every day of your future will be filled with peace and happiness. I saw Nechka and was speaking with her, but now, where? Where did she go? เราไปไหนแล้วล่ะตัวฉันไปไหน
Nechka. เนสกา Nechka. เนสกา Where are you? นกไปไหนแล้ว Answer อะ mommy. ตอบแม่สิขอร้องนะ Please. ขอร้อง Shilonen. ชิ You โร่ saw เ her too, มื่อ didn't กี้ได้เห็ you? นเหมือนกันใช่ไหม You saw my little Nechka. เธอเห็นเนสกาตัวน้อยของฉันเหมือนกันใช่ไหม I felt her ฉัน hands ได้ and สัมผัส hugged มือ her. เขา I was ขอ right. โทษไว้ I was right. ถูกแล้วฉันทำถูกแล้วล่ะ Those gray shadows were just a minor mistake. I just need to เรา restart สี the ทุก ritual นั้นเป็น again. ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อย I'll start it again and ๆเอาแค่ Nechka เปิดใช้งาน will. อีกครั้งใช่เปิดใช้งานอีกครั้งเนสกาจะต้อง Have you still not come to your senses, Auntie? ยังไม่รู้อะไรอีกเหรอรู้ What senses? รู้อะไรล่ะ I was not wrong. ไม่มี Nothing อะไร about ผิด what นี่ happened was ทุกอย่างถู wrong. กต้องแล้ว She's just a little upset and Okay, was trying to ignore me. เลยไม่ยอมคุย That กับฉัน child sure knows how to throw a แต่คนนี้ชอบ tantrum. กดเฉยบ่อย But I understand. ฉันเข้า I ใจ can accept และ that. ยอมรับได้ Enough, Tlusoli. ทอสลีพอได้แล้ว The person you summoned with คน the ที่ blaze คุ gem ณ inscription wasn't the real ตา Nechka at คุณ all. เพิงเรียกออกมาไม่ใช่เนสกาตัวจริงเลยด้วยซ้ You collected ำ memories เรา of ความทรง Nechka จำมาก from มายเกี่ยวกับเน countless สกา people, but แต่ you มีอยู่เรื่อง forgot หนึ่ง one ที่ thing. คุณลืมไป Among what you ในความทรง gathered จำที่ were รู้ not นั้น only real นอกจาก memories, ความ but จำ also ความทรงจำที่แท้ countless จริงที่มี emotions. อารมณ์อีกนะไม่ท้วน Didn't you realize คุณไม่เคย what คิด kind กัน of หรอว่า emotions people เว would ลา feel ที่ upon พวกคน seeing มาเยี่ยม Nechka's เนสกา condition? ที่ไปป่วยหนักจะเกิดอารมณ์แบบไหนบ้างอะ When people held a dying child's Aku hand, takut when they mereka felt her tahu. faint breath Maksud and dia saw dalam hati dia the leleh. helplessness in her eyes, when they Makanya sensed her dia body tidak growing timbang. colder and อุณหภูมิ colder, ร่างกายที่ค่อยลดลงนะ what could they feel นอก but จากความเจ็บปวด abject ที่ pain แล้วก็ and ความเศร้า sorrow? แล้วพวกเขาจะรู้สึกถึงอะไรอีกแล้ว I took Oh, those ano ba, Pi? emotions. You absorbed those Alam mo, emotions Pi, into the blaze gem ถูกซับเข้าไป inscriptions ใน and ตาผลึกเพลิง solidified them และก as ลาย a เป็น piece อ of ดีต her ตัวจริงที่ past. แข็งตัวไป Those gray เงา figures สีเทา were พวกนั้นก็คือ projections of that ภาพฉาย past. ของอดีต They พว could กนั้น only reproduce the appearance of เขาจะ Nechka ทำ in แค่ her sickly state. สร้างภาพจำลองขึ้นมาซ้ำๆของเนชกาก่อนที่เขาจะเสียชีวิต What the real สิ่งที่เนชกา Nechka ตัวจริงอยาก wished จะ to พูดกับ say คุณ was มันถูก drowned กลบไป out ด้วยความ by คิด those และความจิต twisted ปวด and ที่ปิด painful เบี้ยวเหล่า thoughts. นั้น I didn't want ฉัน things ไม่ to ได้ turn อยาก out ให้ like เป็นแบบ this. นี้ All I wanted ฉัน was แค่ to อยากจะ remember จำเนช Nechka, กาของฉัน to see her again. แค่อยากเจอเขาอีกครั้ง Nechka has always been with you, อยู่ Auntie. ข้างคุณมาตลอดเลยนะคุณป้า Everything has Number long been one, recorded number under one, ancient number one. name. The one you มัน said ได้บัน was ทึกทุกอย่างไว้ useless. แต่แรกแล้ว You exhausted คุณพยายาม every จะต้องมี option ทาง and sacrificed ที่ต้อง everything in the hopes of เพื่อช่วยลูก saving สาว your ของตัว daughter. เอง That นี่คือความ is จริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ undeniable. But have you forgotten the true meaning ข้ามไป of ที่แท้ your จริง own ของนามโบราณ ancient ตัวเอง name? ไปแล้ว My ancient name นามโบราณ is ของฉันคือ Undugu. อุนโดโก The immovable love between you and นามโบราณ Nechka นี้ได้บัน has ทึกความ already สัมพัน been ธ์ในครอบค recorded รัว in ที่มี your อาสัน ancient ความ name, คุณ but you กับเนช chose to กาไว้ ignore แล้ว that. แต่คุณกับเมินเฉยทำเป็นว่าไม่เห็น Names are blessings ชื่อ from ข the องพ่อ past เน to ส the ที่ future. มอบให้อนาคต You told me that, คุณเป็นคน Auntie. ตอบกับฉันเองนะคุณป้า You gave คุณเป็นค Nechka นตั้ her งชื่อนี้ name, ให้เน her ชกา first คุณเองเป็นคน blessing. อวยพรให้เนชกาตั้งแต่แรก But now แต่ตอนนี้ you've turned her คุณ name กลับไป into a เปลี่ยนชื่อของ prison เนชกา by taking an ให้กลายเป็น innocent คุก child เพื่อการขังเด็ก captive. ที่เล็กที่สาคนนั้น And you've และก็ขัง imprisoned ตัวเอง yourself. ด้วย Nechka is everything to me. เนชกาเป็นทุกอย่างใน Without ชีวิต her, ฉัน I can't see That's any a fair future for point. me. ฉันก็มองไม่เห็นอนาคตอีกเลย And as for ส่วน blessings, พร what blessings have I Nechka hadจากไป since the day she ฉัน passed? ก็รู้สึกถึงพร I ใน see นั้น her อี in กแล้ my ว dreams every day, ฉันอาจจะฝัน grasping ว่า my hand, เด็กน่าจะ telling มื me อฉั she's น in pain, แล้วบอกว่าตัวเอง asking เจ็บ me ตัว to เกิน hold her. ขอให้ฉันอุ้มเขา But I can't say ฉันก็ anything. มองไม่เห็นอะไรเลย I can't grasp her hand. จะจับมือเขาเอาไว้ก็ All I ไม่ได้ can do is shout her name over and over I again can't until I concentrate. wake up. ไปมาจนกระทั่งความฝันตื่นเห็น Every เพื่อนความ day, ฝัน every Tuhan, single day, alam mo, I've hated ฉัน myself คิดตัวเอง and ancient เห็นในทาง names โบราณทั้งหม too. ด Who บาง knows? ที Maybe hate Nechka would have been the aja. only thing left to her too. You think คุณคิดว่า Nechka would have เน come ช to กาอาจ hate จะเกลียด you? คุณไม่เหมือนกันใช่ไหม Auntie, Ba, do you still yung remember sabi the sa tayo, last Nechka, words po, Nechka kung ever nanay. said to you? Do you Yung sabi mo remember sa what her sisig final yung words Nechka na rin really pa. were? ฉัน I
The reason you haven't คุณ felt ไม่รู้สึก blessed ถึงความ is because you've เพราะว่า forgotten คุณ the ลืมอดีต true ที่แท้จริง past. ไปแล้ว Auntie, you've been ป้า wallowing in คุณแค่ memories จ of มอยู่ your กับความทรงจำที่ imagination ตัวเอง and จินตนา refuse การ to ขึ้น let มา go แล้ว of ไม่ยอม them. ปล่อยวางมันไป A name แต่ without a เสีย past ชื่อของ is อดีต nothing but a เป็น withered เพียง tree with ต้น no ไม้ roots, แห้ง rotting ที่ไร้ without a ราก future. และไม่มีอนาคตอีกแล้ว นอกจากความเน่าเปื่อย It's over, มันจบ Auntie. แล้วนะคุณป้า It's ทุกอย่าง all over now. มันจบลงแล้ว Slowly now. ช้า Why ๆหน่อย don't สิ you stay lying ไม่งั้น down? เธอจะนอนแบบ Oh, on เธอ second จะนอน thought, this นี้ might ต่อไป not ดี be ไห the ม best place to ไม่ rest. สินอนอยู่ตรงนี้กันเลยตรงนี้ก็ดีแล้วล่ะ Shilonen, ดิวเนียน Nichka, นิชNapecha เอพิชา can already stand now. อยู่ได้แล้วล่ะ So we made พระ our รา way บาล over. เลยให้ฉันช่วยพยุงนะ Thank you, Paimon and Miss Traveler. ขอบคุณพี่ไปหมอนพี่คาร่า I'm หนู fine, ไม่เป็นไร really. จริง The real Okay, Nichka babe. helped me Nichka just ช่วยหนู now, แล้ว so it หนูไม่ได้ doesn't เจ็บข hurt นาดนี้ much ต่อไปแล้วล่ะ anymore. That's good. If you became Okay. Nichka, then this ถ้า story จะ would เป็น really นิช become ก็ the To Kill the จริงๆ Brave. มันก็แต่งั้นเรื่องนี้ก็คงจะกลายเป็นนาคิวผู้กล้าหาญจริงๆว่า This isn't the place to ที่ chat. หมด Come จะคุ on, ยกัน let's get out of here. ถ้าเราออกไปข้างนอกกันก่อนดีกว่า But what about แล้วคุ Tlasoli? ณทาสลิล่ะ Oh, don't worry. She won't be able to cause any more trouble now. ได้แล้วล่ะทุกอย่างจบลง คุณออกจากเวิร์กช็อปแห่งนี้ เราจะออกมาแล้วสักอย่างอะไรได้เดี๋ยวจะให้กดอ่านก็ได้นะบางทีแต่แบบนะต่อให้นี่จะเป็นครั้งที่2ในการ ในการดูคัตซีนซ้ำในการดูไดร็อกซ้ำแต่ผมรู้สึกว่ามันยังอิมแพกอยู่อะมันอิมแพกในแง่ของความแบบคือทุกคนเก็ตใช่ไหมคือฟีลแบบพ่อแม่ทำอะไรทุกอย่างเพื่อลูกได้อะมันทำได้จริงๆเลยถึงแม้มันจะกลายเป็นเรื่องที่ผิดแบบผิดกฎหมายก็ตามผิดกฎหมายผิดจรรยาบรรณเลยก็ตามอะผมเข้าใจความรู้สึกดีๆเพราะว่าผมจะไม่ใช่แบบเป็นพ่อคนแม่คนก็จริงนะแต่ว่าผมเข้าใจความรู้สึกนี้เพราะว่าแบบคนเราก่อนจะเลี้ยงดูคนที่เป็นลูกโตขึ้นมาได้อะมันใช้เวลานะครับแล้วบางทีอะคนที่เขาแบบมีความเจ็บปวดทางจิตใจอะเขาก็จะเก็บความรู้สึกตอนนั้นนะมาทำร้ายตัวเองเนาะประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่อยากให้ดิ่งแต่ก็ดิ่งไปแล้วกระดิ่งไม่ใช่ All right, I've locked Auntie in the house with a few ropes. I'll take her to the tribe shortly to be punished for what she did. พาเขาไปที่เผ่าเพื่อรับโทษที่สมควร As for ตอ now, นนี้ we can get away from the house อยู่ and ให้ห่าง get จาก some บ้านหลัง sun. นั้น แล้วมาอาบแดดที่นี่กันก่อนดีกว่า After dealing with all of that, จัดการอยู่ตั้งนาน I'm completely out of ตายอยู่ energy. แล้ว She's already planned out everything. จัดการได้ในทุกตา Shilonen sure doesn't ความสามารถ waste ของ time. เซียวในนี้สุดยอดไปเลย It's still so ในตอน scary นี้ to เราไปคิดดู imagine. แล้วก็ดูน่ากลัว Tlasoli เหมือนกัน wanted to เนาะ turn her adopted child into มาซา Nichka. ลีนี่อยากจะเปลี่ยนเด็กที่รับเลี้ยงให้กลายเป็นนิชก้าแถมยังเกิดจะทำสำเร็จแล้วด้วยก็ดีที่เราจับได้ซะก่อนเจลเนียก็ตัดสินใจได้เร็วมากเหมือนกันเนาะ Yeah, she was so cool in the เอา final ล่ะ moments. ตอนที่เจ She ล went เนียนับ right ถอย into หลังเที่ action สุ and ด took ๆไปเลย control of แล้ว the ก็พุ่งเข้า situation ไปในลิปตา instantly. แล้วก็จัดการทุกอย่างได้ค่าเดียว Well, it's all thanks to Nimpeka's resilience. She never gave นี่เป็น up. ชาด้วย If it weren't for her bravely trying to get help, then I wouldn't have noticed ถ้า Auntie's ไม่ plan ใช่ so เพราะเขา easily. กล้าที่จะพยายามขอความช่วยเหลือ ฉันคงไม่รู้แผนการของป้าได้ง่ายๆแบบนั้นหรอกนี่เป็นชากล้าหาญมากเลยนะ It was thanks to all of you ก็มีพี่เจล encouraging เนีย me. นที่เป็นหวัง After all, ที่ this คา was ร่าคอย already the ให้กำลัง last ใจหนู idea I could อีก think อย่าง of. นี่ก็เป็นวิธีสุดท้ายที่หนูจะคิดได้แล้วด้วย I tried to get the attention of many others who แต่ visited พวกคุณลุ before, งคุ but ณป้าที่มาเยี่ they ยม were บ้านห all นูก็ either ถูก quickly whisked away by Tlasoli ข or อบคุณทาสลิ simply ชวนกลับ refused ไป to ด้วยสารพัด believe วิธี me. หรือไม่ก็ไม่มีใครเชื่อหนูเลย Even if I ต่อให้ told หนู them บอกเรื่องทั้งหมด everything, นี้ไป Tlasoli would just แต่ blame my illness ทา to สลิ cover ก็ it ใช้ up. เรื่องที่หนูเปิดมาเป็นข้ออ้างเพื่อปกปิดเรื่องทั้งหมดไว้ All she had to do was start to cry, Yes, and I'll then help, the Ma. guest would try แต่ to ทุกคน comfort ก็พา her, กันปลอบใจเขา but จนลืม completely ที่จะฟัง forget หนู about หมดเล me. ย She would inspect ทุก all ใบ the ที่หนู letters ส่ง I ไป sent and any จนถึง gifts วัน I นี้ได้นับ received. And then, if I didn't comply, she would force me to drink some strange medicine. ถ้าหนูสั่งให้ดื่มยาแปลก It would put me to sleep Look for at a him, few man. days,
and it would be hard for me to remember ความจำก็ anything. แย่ลงมาก I would see a lot of Pati lang. weird things while I slept, ได้เห็นอะไร and หลา the ยอย่าง walls ด้วย around me would start talking. แถมกำแพงรอบๆยังมีเสียงผู้คนพูดอยู่ตลอดเวลา I would be so scared ผม every กลัวมาก day. เลย If I wasn't able to get your ถ้า help ครั้ง this นี้ time, I ไม่ขอ might ความ have ช่วยเหลือ just หนู given ยัง up. ไม่ได้ผลอีกบางทีหนูอาจจะยอมแพ้แล้วก็ได้ทุกอย่างมันจบแล้วล่ะ You have us now, พวกเรา Napeka. อยู่ข้างๆเธอแล้ว Anyone นะ dares to hurt นี่ you เป็น again, ชา the Traveler and ก็ Shilon ยัง will ไม่มี send ใคร them มากล้า flying. ทำร้ายเธออีกคาร่ากับเชียร์นินจะซัดพวกเขาให้กระเด็นเลย Yeah, เอ้ย sorry. ขอโทษนะ โอเค I just can't help it. You are already เธอก็ super อาหาร brave. น้ำละลาแต่ยังได้เชียร์นินมาช่วยอีก Oh, you เธอนี่ definitely found the มา right หาถูกคน person. ซะแล้ว Shilonen isn't the kind of เชีย person ร์นิน who นี่ gets เป็นคนที่ประ distracted เภทที่ easily ไม่ยอม by แพ้ให้กับ crying. น้ำตาหร She อก pays attention when เวลา someone's ฟัง talking คน and อื่น doesn't พูด miss อะ a beat. ตั้งใจจะฟังอย่างรอบคอบแล้วก็ไม่พลาดรายละเอียดเล็กๆน้อย And it was because of your help ๆ that I was able to pick up on the เพราะ details. ว่าได้ความช่วยเหลือจากพวกเธอนั่นแหละ Without you, it would have been extremely difficult for her to communicate และ that ส่ง she สัญญาณ needed ขอความ help. ช่วยเหลือออกไปได้ยากอยู่นั่นแหละนะมานั่งลงเถอะนี่พี่สาวสวย Soli would certainly be more on guard if I tried to ฉัน speak ไป with คุย her กับเขา and would probably have just kept Napeka locked up in a room ก again. ลับไปที่ห้องอีกแน่ So we had a part to play งั้น too. เราก็ถือว่า Where สำคัญ did Twasoli even get the งั้ confidence นเรา to ก็ถือ try ว่า this สำคัญเหมือนกัน feat? เนี่ย When แต่ Nechka was ทำไม alive, เขาถึงกล้า surely ที่ทำได้แบบ many นี้ล่ะ tribe members ตอน would ที่ have tried to help her. เนชกาตัวจริงยังมีชีวิตอยู่ในเผ่าต้องมีคนคอยดูแลเนชกาอยู่เยอะเลยนี่ Was she not scared that someone would เราไม่ realize กลัวว่า that จู่ๆจะมีคนพบ Napeka ว่า wasn't เนชกา Nechka? ไม่ใช่เนชกาเหรออ่ะหมายถึงนิเพชาไม่ใช่เนชกาเหรอชื่อกันคล้ายกันอีกนะเขาเริ่มใช้ตาผลึกเพลิงมาตั้งนานแล้วสินะ That's certainly a possibility. The inscription she created would not only collect information related to Nechka's past, but also actively erase people's memories of ค Nechka. วามทรงจำของคนอื่นได้อีกด้วย It's similar to graffiti. If you want to paint something new on a wall that has been painted before, then first you must remove the old painting. การหาวิธีลบภาพเก่าทิ้งซะก่อน It's possible that I was also one of her targets, which would explain why she was so willing to let me have the central inscription. ตาผลึกส่วนกลางนั้นให้กับฉันเต็มใจไงนะ Whoa. And you still โอ้ took แล้ว it? เธอก็รับมัน If ทั it นที were อีกนะ Paimon, ถ้าเป็นฉันนะฉันคงทิ้งเจ้าเล่นไปให้ไกลแล้วล่ะ Well, you can't uncover the truth without taking some risks, right? If I hadn't disassembled the inscription myself, I would have never realized her ถ้าไม่ actual แยกส่วน motives. ตาผลึกของตัวเองนั้นส่วนกลางในตัวเองนั้น ฉันก็คงจะไม่รู้เรื่องที่คุณป้าต้องการจะทำจริงๆนี่แหละ So you suspected her from แต่ the ว่า very เธอก็สงสัย beginning? ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม Oh, no, she's my auntie after all. How could I have seen her as a ฉันจะไป villain คิด from the ว่าเขาเป็น start? คนไม่ดีตั้งแต่แรกได้ยังไงเล่า The most I did was keep the possibility and the corresponding plan in mind, and it was just our luck that the worst case scenario actually happened. But now that I look back on it, we still managed to rescue a suffering child, even if that wasn't our original intention. ช่วยเด็กที่ตกทุกข์ได้ยากคนหนึ่งหน่อยนะ Anyway, I think we've just about summarized everything and praised each other enough by ที่ now. นี้ก่อนแล้วกัน Everything is finally over, and Napeka can finally be herself. นี่พี่ชายเองก็ปลอดภัยแล้ว So, what should I do จากนี้ห now, นูจะทำไงต่อ Shilonen? เหรอ You should do whatever you like, of ทำ course. สิ่งที่อยากทำเลย ตอนนี้มีใครมาขังเธอไว้แล้วในห้องแล้วล่ะ But แต่ I don't know what I can do. หนูรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง Everything I know is about ตัวอย่างที่หนูรู้ Nechka. เกี่ยวกับ What ที่ she liked to eat, นิชกา which ทั้งนั้นเลย flowers she มีคนชอบอะไร enjoyed, แบบไหน how ช she อบแบบ acted ไหน and พูด spoke. จาแบบไหนจัดการสิ่งต่างๆยังไง I'm not her, หนูไม่ใช่ but เขาแต่หนู I can only be จะ like ต้อง her. เป็นเขาเท่า I นั้น don't ห know, นูไม่รู้สิ Shilonen. I แค่ just ทีละนิด don't know. หนูไม่รู้จริงๆอ่ะ Oh, don't worry, ไม่ต้องห่วง Napeka. นะ The blaze gem inscription isn't working anymore. No one will force you to be somebody else again. But I Oh, no longer remember oh, anything Nino, about that's you, myself the now Ella. besides my ชื่อหนู name. จะชื่อ What if หนู I ก็จำอะไร never ไม่ได้ remember แล้วล่ะ my life หรือว่าหนูจะลืม and ทุก lose อย่าง all of ไป my หมดแล้ว past? I'm พี่
scared, กลัว Shallonen. จังเลยหนูควรทำยังไงดี What should I do? Oh, don't cry, อย่าร้อง Nepeka. ไห้สิเนเปก้าไม่ดีประชาก็ได้ Here, take this. รับนี่ไป I took some ore from Oh, yeah, Tlasoli's that's collection and made this as a mold. เราสะสมของชาโซลิมาทำเป็นแม่พิมพ์ขึ้นมา A blaze gem inscription. ตาผ You ลิต can เพล make ง them นะ too? ที่เราทำเป็นได้เหรอ Oh, of course Come not. on, It's just a pretty piece of stone. Take it. เอาไปเถอะ I've engraved your name, Nepeka, on the top. ของเธอสลักอยู่ด้วยนะ This is your first blessing, the one you received from a pair of people who loved you with all their hearts. Oh my god It has always protected you and stood over you. For all of past, present, and future, it's never strayed far. ปัจจุบันหรืออนาคตก็ตาม But I don't even remember the names of my parents. I don't remember anything. Huh. I won't make any big promises and say everything will return to normal. I'm not sure what kind of future you will face. อนาคตแบบไหน I can only promise that no matter what the future holds, your name will never fade. This is a blessing given to you by a name engraver. จะมอบให้เธอนะ You'll continue to grow and mature as a sapling sprouts upward and becomes a healthy tree, or as birds spread their wings to fly high into the ขึ้น sky. ไปสู่บนท้องฟ้า Your name is your starting point, as แต่ well แกเป็น as จุด your เริ่มต้นของ guide. เธอและเป็นสิ่งนำทางคอยชี้นำให้เธอเติบโตขึ้น Remember your name and everything you've และทุก experienced, สิ่งที่เธอเคย and ประ you'll สบ know how to step into your เจอ future. มาและเธอจะรู้ว่าก้าวต่อไปของอนาคตเป็นยังไง I'll No, do Jack. my best. พยายามนะ You can do it, Nepeka. สู้ๆนะเนเปก้าเธอจะอยู่เราจะอยู่ข้างเธอเอง Thank you all. ขอบคุณนะพี่ฟิโอนินพี่พาลัน Paimon and Miss แล้วก็พี่คาร่า Traveler. If you really can't come up with what to do, don't worry. Just relax and take it easy. We're from the same tribe after all. If nothing else works, I can always go to the elders and look up your history. พาไปหาผู้อาวุโสในเผ่าแล้วก็ช่วยเธอตรวจสอบประวัติของเธอก็ได้ And until then, you can stay at my workshop. I can handle another ก็ mouth อยู่ to ที่ผู้จัดการไป feed. ก่อนแล้วกันเนาะอย่างมากฉันก็ต้องจากที่ทำบนโต๊ะกินข้าวเพิ่มอีกสักที่เท่านั้นเองที่แท้ที่มีแผนสำรองนี่เอง I don't know if the plan will work. I'm not even sure who I should look for. ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปหาใครดีนะ Well, rather than placing our hopes on a plan that relies so heavily on luck, we should just focus on ourselves. จะดีสักกว่า Well, anyway, enough about all that for now. Let me take Tlasoli back to the tribe กลับไปที่ first. เผ่าก่อน Oh, แล้วก็เดี๋ยว come with me, Nepeka. ในปากก้าก็ตามฉันมาด้วยกัน Oh, gosh. I nearly forgot that we haven't even had dinner yet. What would you like to eat? Huh? ฮะ Oh, หนูชอบกินอะไรเหรอ I'm not ไม่ picky. น่ากินหรอก Oh, good. Let's go. We have a lot of work to do. We have a very busy future ahead of us. น่าดูนะ Oh, and one more แล้วก็ thing. อีกอย่างหนึ่งนะ Happy birthday, Nepeka. โอ้ my god โอ้โหตรงนี้ยอดมากสุขสันต์วันเกิดนะเนเปก้าน่ารักบทสวดอันไพเราะครับผมจบแล้วจบแบบ happy ending อ้าวเฮ้ยยังไม่จบว่ะยังมีไซส์สตอรี่โอเคนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าก็แบบคือเนาะเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่เขาก็ยอมทำได้ถึงแม้ว่าจะผิดก็ตามนะฮะเพื่อลูกคนเดียวของเขาคือยิ่งคือยิ่งพ่อแม่แบบที่มีลูกคนเดียวอ่ะผมว่ายิ่งปวดใจนะอันนี้คือเห็นใจในส่วนของตัวทาโซริเหมือนกันนะแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่ทาโซริทำมันก็ไม่ถูกเลยทั้งหมดหรอกเนาะการที่ไปเอาคนอื่นมาสวมรอยเป็นลูกของตัวเอง
มันก็ไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วนะครับ Is this really necessary? คือเยี่ยมวิชาของซิมนีครั้งในวันถัดไปโอเคก็ถือว่าได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างนะทีโดเนนเองก็น่าจะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะครับ ไม่เชิงแบบเป็นไอ้นี่เป็นป้าเหมือนที่คาโซริเป็นนะหรือซะเลยติงกันและค้นเลยคนให้หมดลอยให้หมดนั่งรอแล้วกันเนาะมันถัดไปกี่โมงดีอะ8 โมงประมาณนี้แล้วกันมีคนเดียวโอ้แล้วนั่งบนโต๊ะด้วยนะ Oh, you're here. Everything's been taken care of now. I was just about to go have a rest. ทาโซริถูกลงโทษแล้วหรือยัง Well, the tribe is still discussing that. I mean, not many have ever used ancient names to commit a crime. Pakal will have a lot on his อาช plate. ญากรรมแบบนี้นะเรื่องนี้คงทำให้มาคาเดอะวิกเดย์ปวดหัวไปสักพักเลยล่ะ What I do know is that Sosoli's workshop will be closed permanently, and any remaining incomplete Blaze Gem inscriptions will be completely destroyed. And as for the completed Blaze Gem inscriptions, I'll be handling them, which, whew, yeah, yet another hassle to deal with. Anyway, at least her ancient name is fine, otherwise we'd have a real mess on our hands. Oh, and speaking of ancient names, I actually have some good news. The memories that were absorbed by the Blaze Gem inscriptions can be restored to their owners. Now, once all the Blaze Gem inscriptions stop working, the memories will return to their respective owners. งั้นคงจะทำทุกคนที่เขากับเดชกาก็กลับมาด้วยหรอ Yeah, that's right. Huh. Wait, now that I think about it, in her attempt to get Nechka to come back, Auntie made the entire tribe forget about her. Now, Nechka really is gone, but everyone is about to remember her. Phew, what a bizarre turn of events. แล้วตอนนี้เนเปกาเป็นไงบ้าง She's resting in my workshop. I contacted others from the tribe and told them about my plan to conduct an official investigation into her history. The tribe hasn't responded yet, so I'm planning to take her in for now and teach her some crafting skills. But that's for another time. For now, she should just rest and sleep. After all, she's got a busy future ahead of her. โอเคจบแบบ literally จบนะครับจบ official อันนั้นไม่เกี่ยว งั้นเราขออยู่ชั้น2เลยก็แล้วกันซึ่งอยู่ได้ไงก็ไม่รู้ปีนขึ้นมายังไงแบบมันมีทางออกเลยอาจจะไม่แค่หลังคานะครับช่างมันเถอะมาสุ่มได้ยังอ่ะน่าจะยังไม่ได้นะอันนี้โอ้โหยัง400 กว่าหาจากไหนนี่ไม่มีตังค์เติมด้วยนะประเด็น โอเคเอาว่าจบแค่นี้ดีกว่าเนาะก็ถือว่าเป็นเควสที่ซาบซึ้งนะครับอินใจพอสมควรถ้าเป็นเสร็จรวมเวลาด้วยก็ประมาณ3 ชั่วโมงนิดเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับพยายามเล่นให้เร็วด้วยเนี่ยนะมีจังหวะน็อกไปนิดนึงบ้างก็ขออภัยนะครับแล้วก็วันนี้นี่ค่อนข้างมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับยายหลวง
ก็ตรงนี้ก็ขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี้ยไปแปะในช่องคอมเมนต์ของไลฟ์ก่อนหน้านะครับ เนาะเพื่อแบบคนที่แบบตามมาดูอย่างเงี้ยจะได้แบบเอาไปกดดูต่อตรงนี้นะครับเนาะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปไม่ใช่คลิปไลฟ์ในวันนี้เดี๋ยวไลฟ์หน้าผมจะมาเล่นในส่วนของไซโนแล้วกันเนาะที่ดองเอาไว้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาเล่นในพวกนี้เอามาเล่นในส่วนของให้เอาแฮงเอา เดี๋ยวที่เหลือก็คือมันจะมาเล่นแฮงเอานะครับเนาะแต่ว่าเล่นแบบเรื่อยเปื่อยนะไม่ได้เล่นจริงจังหรอกนะครับเล่นไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอปิดฉากตรงนี้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวขอแคปไว้เอาประมาณนั้นแล้วกันทุกคนอย่างนี้โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ไลฟ์ในวันนี้นะมีปัญหาตรงไหนที่ผิดพลาดหรืออะไรก็ขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับไม่ได้ขออภัยล่วงหน้าขออภัยณตรงนี้ เพราะว่าจบแล้วบ้าบอหัวนี่ก็โอเคนะครับก็ยังไงก็ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปผมขออนุญาตลองดูพวกตารางเวลาอะไรก่อนของผมนะอาจจะพยายามมาให้ถี่นะครับมาติดต่อกันไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเรียกว่านะมาติดต่อกันแบบว่าวันต่อวันอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าจะพยายามมาให้ถี่นะครับเนาะเพราะว่าก็ใกล้แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคไปเจอกันนะฮะในไลฟ์หน้าสำหรับไซโน่เนาะเพื่อไซโน่นะครับวันนี้ก็พักผ่อนนะครับผมพักผ่อนทุกคนฟันดีลาตีโทดิตฟันดีลาตีสวัสดีครับผมทุกท่านนะไปแล้วครับขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้บ๊ายบาย